DIY บายเกษตรอินเฮ้าส์
ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิปถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ